มาค่ะท่านผู้ชมมาชมความน่ารักของกวางแม่ลูกอ่อนนะคะกับลูกน้อยนะคะเห็นไหมว่าน้องพยายามที่จะดูดนมจากเต้าของแม่นะคะครั้งแรกที่พวกเราเห็นลูกกวางตัวเล็กมากๆเลยนะคนอันนี้ขนาดซูมนะคะน่ารักมากเลยค่ะตัวเล็กยิ่งกว่าแมวอีกนะคะนี่ก็คือภาพที่เจ๊เอามาฝากจ้าสวัสดีค่ะสาวแจงมาอีกแล้วจ้าวันนี้นะคะแจงออกมาเดินออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเลยนะคะมาสวนหย่อมเล็กๆที่เคยมาประจำนะคะทำไมเขาไม่มาตัดหญ้าแต่ก็ดีเพราะว่านะคะเห็นไหมดอกไม้ป่านะคะดอกสีขาวก็คือดอกเดซี่เนาะส่วนสีเหลืองก็คือดอกหนวดแมวนะคะไม่ใช่ฟันสิงโตนะฟันสิงโตจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเราไปดูใกล้ๆกันสวยใช่ช่วงเนี้ยแจงชอบมากเลยเพราะว่ามันมีดอกไม้ป่าบานเต็มนะคะอุ้ยหนูช่วยจังเลยลูกนะคะอุ้ยสวยจังเลยสวยจังเลยนี่นะคะเข้าไปดูข้างในนะคะมีอะไรน่าสนใจไหมจะมีเห็ดมีอะไรให้แจงตื่นเต้นไหมนะคะเห็ดฟางฝรั่งนี่แบบนี้กินได้นะคะแต่ว่าดอกเขาแก่แล้วเนาะนี่นะคะแค่นี้แหละค่ะเห็ดในเรื่องของเห็ดนี่นะคะเรากลับบ้านกันค่ะทุกคนพอละแจงเดินไม่ไกลเอาสักประมาณ5 กิโลก็พอแล้วค่ะวันนี้นะคะทุกปีเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้เป็นดอกแบบนี้นะคะทุกปีเนี่ยเขาตัดหญ้าให้สะอาดเรียบร้อยแต่ปีนี้เนี่ยตามเทรลที่แจงเดินน่ะหญ้าขึ้นสูงแล้วนะแต่ยังไม่มีคนมาตัดแสดงว่าเขาเอางบไปทำถนนตรงหน้าบ้านแจงนะคะแล้วก็ตามเทรลหรือว่าตามสวนหย่อมเขาก็เอาไว้ก่อนประมาณนั้นนะคะอันนี้สันนิษฐานนะคะทุกคน ไปกลับบ้านค่ะพี่ๆคะอันนี้ดอกอะไรไม่รู้ครั้งแรกนะคะที่แจงเห็นนะเขาอาจจะมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าแจงไม่เคยสังเกตหรือเปล่านะสวยดีสีเหลืองเชียวดอกอีหยังเนาะนี่ค่ะอ่ะไปต่อจ้าส่วนนี้ก็เป็นดอกแบล็คเบอร์รี่นะคะสวยเนาะสีชมพูนะคะเป็นสีชมพูละเลือสวยจังข้างหน้าเต็มเลยนะคะเต็มเลยชอบจังเลยนี่นะคะโอ้ยธรรมชาติที่สวยงามนะคะกลางป่าที่เต็มไปด้วยความสงบนะคะทุกคนสงบมากๆเลยอินเดียนทำหมดแล้ว น้องนกมากินหมดแล้วค่ะป้าเราไปต่อจ้ะโอ้ข้างหน้ารกเชียเขาไม่มาตัดหญ้าเห็นไหมคะรกเชียพี่เพื่อนจ๋าที่เห็นเนี่ยก็คือต้นแครอทป่านะคะนี่นะต้นนี้นะกลิ่นเกินอะไรนี่เหมือนแครอทที่เราปลูกเลยนะคะนี่ปีนี้นะเห็นเยอะนะคะแจงดมดูกลิ่นแล้วแหละเพราะว่าขาไปนะแจงดมดูแล้วใช่นะคะแจงเด็ดใบเข้ามาดมแต่แจงไม่ถอนนะคะทุกคนปล่อยเขาเป็นตามธรรมชาติหัวของเขาเนี่ยแจงเคยถอนแถวบ้านนะคะหัวของเขาจะไม่ใหญ่เหมือนแครอทที่เราปลูกนะทุกคนแต่ว่ากลิ่นอะไรนี้เหมือนเป๊ะเลยนะคะทุกคนเอาละเราไปต่อค่ะมาถึงตรงนี้แล้วจ้าตรงนี้เนี่ยในเทรลจะสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะหญ้าก็จะตัดให้เรียบร้อยอย่างนี้เสมอมานะคะแล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดเลยเพราะว่าตรงนี้เป็นหน้าบ้านของคนที่พวกเราจ้างให้เขาทำความสะอาดเทรลนะคะเป็นหน้าบ้านเขามันก็เลยดูเรียบร้อยตลอดนี่ค่ะ
นี่ทุกคนดูสตรอเบอรี่ป่านะคะเก็บยังไม่สุกไม่เอาอันนี้แจงเห็นตั้งแต่ตอนขามาแล้วนะคะทุกคนแจงก็เลยหยุดนี่ดูลูกสีเข้มนี่คือใหญ่สุดเท่าที่แจงเคยเห็นมาเลยนะคะนี่เห็นไหมนี่มีอีกบอแค่นี้เหรอมั้งโอ้มีอยู่ทุกคนเก็บสตรอเบอรี่ป่าแล้ววันนี้อันนี้ก็ใช่นะคะเนี่ยโอ้ระวังละหอมเหมือนต้นอันนี้เลยต้นไหนอะไรนะต้นยูคาลิปตัสค่ะเล็กนิดเดียวเอาไปชิมดูสิว่ามันจะหวานไหมมีอีกโบไม่เยอะหรอกค่ะแต่อยากเก็บใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะพี่ๆทุกคนค่ะแจงเจอดอกไม้ป่าสีนี้แจงชอบมากเลยนี่นะคะเดี๋ยวแจงรอให้เขาแก่มีเมล็ดแจงจะมาเอาเมล็ดเขาไปหว่านตรงบ้านแจงนะอันนี้ก็ใกล้ๆกับบ้านแจงค่ะอยู่หน้าบ้านของเพื่อนบ้านเองก็อยู่ข้างๆนะคะโอ้คืองามแท้นี่เดี๋ยวรอให้เขามีเมล็ดก่อนค่ะสิมาเอาเนี่ยต้นอีหยังบุแต่ว่างามดีค่ะแจงชอบเนี่ยนี่ถึงสวนหย่อมแล้วนะคะทุกคนนี่กระลอกหรือกระแตโอ้กระลอกหรือกระแตไม่รู้มันไกลถ้าเป็นกระแตเขาจะมีลายตามตัวเขานะคะแต่ถ้าเป็นกระลอกจะไม่มีกระรอกก็จะมีสีเทานะคะที่เห็นในนี้สีเทาแล้วก็สีออกน้ำตาลนะคะสีดำเทาดำน้ำตาลนี่ค่ะมีเห็ดบอเนี่ยค่ะที่คุ้นเคยของแจงค่ะตัวหนึ่งเห็นไหมอันเนี้ยกระรอกฮัลโหลไม่มีถั่วให้แล้วลูกเนี่ยเห็นไหมน่ารักเชียวเราต้องเอาถั่วมาให้น้องแล้วค่ะเนี่ยเดินมาใกล้น้องก็ยังไม่ตกใจตาเอไม่โวยวายเลยเอาโวยวายแล้วจ้าไปแล้วน่ารักเนาะทุกคนอ้วนตุ้ยหนุ่ยเชียทำไมหนูตุ้ยหนุ่ยอย่างนี้ลูกโอเคไปแล้วความรู้สึกช้ามากเลยโอ้โหแอบอัดคลิปตั้งหลายวิยังไม่รู้ตัวอีกเธอน่ะทุกคนเนี่ยค่ะความสุขของคนอยู่ในป่านะคะคุยกับสัตว์ป่าไปเพราะไม่มีคนคุยด้วยนะคะอันนี้คุยสนุกนะทุกคนแจงไม่ได้มีปัญหากับการอยู่ในป่านะคะแจงกับมีความสุขนะคะเพราะแจงเป็นคนโลกส่วนตัวสูงค่ะทุกคนเห็นพูดเป็นนกแก้วนกขุนทองอย่างเงี้ยเฉพาะเวลาที่แบกกล้องนะคะทุกคนถ้าไม่ได้แบกกล้องถ้าไม่ได้พูดเวลาทำคลิปเนี่ยจะเป็นอีกคนละคนนะคะทุกคนค่ะท่านผู้ชมแจงขอปิดคลิปด้วยภาพของกุหลาบสีแดงนะคะซึ่งคลิปนี้เนี่ยแจงได้บันทึกไว้เมื่อวันที่20มิถุนายน2569ค่ะโอ้โหตอนนี้นี่คือกุหลาบนี่บานเต็มเลยนะคะทุกคนเยอะกว่านี้ยิ่งตัดนะคะแจงตัดไปใส่แจกันหลายครั้งยิ่งตัดดอกก็ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรคะดอกยิ่ง
ผลิดอกขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคนยิ่งมีดอกให้แจงตอนนี้คือสวยมากๆค่ะเอาละค่ะแจงขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกเม้นทุกไลค์ทุกการสนับสนุนนะคะด้วยรักและขอบคุณค่ะร่ำรวยสำเร็จเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย